สวัสดีครับพอดีมีคนถามว่าเจ้าดอเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับจะบอกว่ายังไม่ถึงไหนเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะได้สติกเกอร์มานะครับนี่ครับสติกเกอร์มันไม่มีขายนะครับมันหายากมากเลยนะครับก็เลยไปซื้อจากข้างนอกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ลายผมทำเองนะครับจะบอกว่าเพิ่งจะเริ่มงานได้เท่านี้เองนะครับนี่ครับลายอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับนี่ครับลัดเดอร์ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น elevator นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับโอเคนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสีก่อนนะครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมนะครับขอบคุณที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ